ถ้าท่านอาจจะเคยเห็นเนาะว่าประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินที่จะออกพันธบัตรสกุลเงินของตัวเองนี่ให้นักลงทุนนี่มันบ่ธรรมดาเนาะเขาเบิกบ่ธรรมดาแต่ว่าสปป.ลาวนี่มากแปลกพี่น้องกวดเรียบ4สกุลเงินหลักเลยคือเงินดอลลาร์เงินบาทเงินหยวนเงินกีบเองหรือว่ากำลังประสบวิกฤตทางด้านการเงินหรือบ่แล้วก็การเอาพันธบัตรมาค้ำประกันแบบนี้เนี่ยจะส่งผลแนวใดกับอธิปไตยทางการเงินของสปป.ลาวในระยะยาวนะพี่น้องพันธบัตรก่อนนี้เนี่ยสิเป็นออกซิเจนให้ลาวหายใจต่อบ่หรือว่าเป็นยาพิษหรือแนวใดเนาะสำหรับเศรษฐกิจลาวในตอนนี้นะกับสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับเนาะลาวประกาศขายพันธบัตรเนาะให้ดอกเบี้ยสูงเปอร์เซ็นต์สูง 6.8 ส่วนเงินอัตราต่างประเทศนี่เช่นว่าดอลลาร์บาทหยวนเนี่ยดอกเบี้ยนี่ก็สูง 8% นี่เทียบเท่ากับเงินลาวเลยเด้พี่น้องในตลาดตอนนี้นะพี่น้องการที่รัฐบาลเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางของลาวนี่ต้องฝ่าออกมาขายพันธบัตรดอกเบี้ยสูงๆแบบนี้นะมันสะท้อนให้เห็นปัญหาเศรษฐกิจอย่างแน่นอนเนาะก็สิว่าสะท้อนนักบ่ก็ถือว่านักอยู่เนาะแล้วก็มีผลเสียเนาะที่จะต้องระมัดระวังเนาะเป็นหยังเนาะต้องฝ่าขายสัญญาณนี่บอกเลยว่ารัฐบาลลาวเนี่ยกำลังขายเงินสดพี่น้องอย่างรุนแรงก็ว่าได้แล้วก็การเนาะขาดเงินอัตราต่างประเทศนี่มันก็แสดงออกคือกันในการขายพันธบัตรแสดงว่าลาวขาดสกุลเงินอัตราต่างประเทศบ่น้อยเช่นเดียวกันเนาะวิกฤตหนี้สินเนี่ยลาวมีหนี้ต่างประเทศสูงพอสมควรพี่น้องส่วนหลายนี่แม่นกู้มาสร้างเนาะทางรถไฟลาวจีนแล้วก็เขื่อนจังซี่นะพี่น้องเวลาพอมาฮอดเนาะกำหนดจ่ายจังซี่นะแต่บ่มีเงินพอก็เลยต้องมาออกพันธบัตรเพื่อหยังเพื่อเอาไปโปะหนี้ก่อนเก่าเงินกีบเนี่ยมันเฟ้อพี่น้องก็อย่างที่หลายๆคนฮู้นะพี่น้องถือว่าอ่อนค่าหลายที่สุดแล้วเนาะคนในประเทศนี่แล้วก็นักลงทุนในประเทศนี่บ่ไว้ใจเงินกีบว่าซั่นซะพากันเทขายเนาะแล้วก็ไปถือเงินบาทเงินดอลลาร์เบิดแต่ว่าเงินหยวนบ่ค่อยปานใดพี่น้องเพราะว่าสังคมลาวบ่ค่อยนิยมใช้ปานใดเนาะแล้วก็ธนาคารกลางนี่เลยต้องการดึงเงินพวกนี้เข้ามาไว้เนาะโดยการขึ้นดอกเบี้ยเงินกีบ 10% เพื่อจูงใจให้คนยอมรับเงินกีบต่อไปเนาะบ่ให้แห่ไปแลกเอาเงินต่างประเทศมาเก็บไว้ก็คือว่านั่นแหละอย่างที่แอดมินเว้านี่ได้หลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลยสิกล้าเอาไว้เก็บไว้10ล้านมื้อนี้มื้ออื่นจักสิค่ามันจักสิเหลือเท่าใดก็บ่ฮู้เนาะคิดเป็นรายมื้อรายวันไปเลยซะมันยากจนระบบเพพังเลยก็ว่าได้นะสิ่งที่รัฐบาลลาวกำลังเฮ็ดเนี่ยบ่ต่างกับหาเงินด่วนนั่นแหละพี่น้องก็คือดึงดูดว่าซั่นซะคือแบบเดียวกับทำตัวเป็นธนาคารแล้วก็ข่อยให้ดอกเบี้ยสูงจะมาฝากเงินนำข่อยเด้ออย่างประมาณนี้นะคือเอามาไว้เป็นสินทรัพย์สำรองเนาะการยอมจ่ายดอกเบี้ยสูงๆแบบจังซี่นี่บ่ว่าสิเป็นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์ก็อย่าที่มันสูง 7-8% อิหยังแสดงว่าต้องการเนาะดึงเงินสดต่างประเทศเนี่ยเข้าคลังหลวงให้ไวที่สุดว่าซั่นซะเพื่อเอาไปจ่ายหนี้แล้วก็ซื้อของนำเข้านะบ่ว่าสิเป็นน้ำมันหรือสินค้าที่จำเป็นต่างๆเนาะที่มันสิส่งผลระยะยาวเนาะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคันสิเว้าแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดเนาะพี่น้องการออกดอกเบี้ยเงินสูงแบบจังซี่คือการแก้ไขเฉพาะหน้าเนาะแปลว่าได้แต่ว่าจะส่งผลเสียเนี่ยตามมานี่อย่างมหาศาลพี่น้องภาระหนี้สินเนาะในอนาคตนี่จะหนักขึ้นกว่าเก่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ถ้าว่ามันเบิดอายุพี่น้องรัฐบาลลาวเนี่ยก็ต้องได้หาเงินมาจ่ายคืนเขาที่มันแพงตั้ง8% 9% นี่เนาะถ้าว่าเศรษฐกิจมันบ่เติบโตเนาะเศรษฐกิจมีการขาดดุลการค้าเนาะอย่างที่แล้วๆมาก็สิติดในวงจรอุบาทคือเก่าพี่น้องรัฐบาลนี่ก็ต้องยืมเงินใหม่มาเรื่อยๆแบบจังซี่เข้ามาเรื่อยๆเนาะเฮ็ดให้เศรษฐกิจนี่ล่มละลายได้แล้วก็มีความเสี่ยงเนาะที่จะหนีหรือว่ามีโอกาสเบี้ยวหนี้สูงขึ้นสำหรับนักลงทุนเนี่ยดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นะบอกเลยว่าความเสี่ยงสูงอีหลีเนาะอย่างที่ว่าแหละมีโอกาสเนาะถ้ารัฐบาลหาเงินมาจ่ายบ่ได้เนี่ยพันธบัตรเหล่านี้เนี่ยนะอาจจะกลายเป็นเศษเจียหรือเศษกระดาษธรรมดาก็เป็นได้เนาะหรือถูกบังคับให้แบบรุดหนี้เนาะเพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศนี่มันหยุดกระทันหันว่าซั่นซะเมื่อพันธบัตรเนาะที่ว่าให้ดอกเบี้ยที่มันสูงๆเนี่ย
ด้านธุรกิจต่างๆนี่ก็สิขึ้นตามเหมือนกันการที่เขาให้กู้ให้นักธุรกิจต่างๆเนี่ยเคิดว่ามันเป็นการเฟ้อขึ้นอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะทางด้านเคิดว่าระบบการเงินกู้อีหยังก็สิสูงตามไปนำอีกบาดนี้ส่งผลให้ธุรกิจนี่บ่สามารถที่จะกู้เงินมาลงทุนได้เพราะว่าต้นทุนนี่สูงโพดสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนนี่สิแบกรับเนาะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นหัวสิไหวหรือบ่ไหวเนาะซุมื้อนี้ก็แอดมินว่าอาจสิบ่ไหวนั่นแหละแต่ว่าคนลาวนี่ก็เก่งเนาะหรือว่าบ่กระตือรือร้นสิอยากยังมีบ่ก็บ่ฮู้หรือว่ามัวเมาแต่ยังโอ้ยสมเสยบ่ก็บ่ฮู้สิ่งที่จะต้องจับตาเบิ่งนี่ก็คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในสปป.ลาวนี่ก็คือ1เลยเนี่ยการคุ้มครองเงินตราที่เข้มงวดขึ้นเนาะถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่ว่าแท้รัฐบาลลาวก็สิออกมาคุ้มครองค่าเงินเหล่านี้เนาะถ้าเริ่มว่ามีข่าวรัฐบาลสั่งปิดหันแลกเงินเถื่อนจังซี่แบบมันทนบ่ไหวแล้วอย่างที่แอดมินบอกแล้วว่าเงินเถื่อนร้านค้าแลกเปลี่ยนอัตราต่างประเทศเถื่อนหรือว่าร้านขายคำบางร้านที่รับแลกอัตราต่างประเทศบางร้านคือกันเนาะถ้ามื้อใดมื้อหนึงเนาะรัฐบาลประกาศเลยว่าห้ามเนาะคนเงินบาทนี่ออกจากระบบให้เอากลับเข้ามาในระบบให้เบิดเนาะหรือว่าดอลลาร์อิหยังก็แล้วแต่นี่หรือบังคับให้นักธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนเนาะให้เป็นเงินกีบทั้งเบิดเลยอีหยังจังซี่นะพี่น้องนั่นก็แปลว่าเงินสำรองวิกฤตขั้นสูงสุดอันนี้ถ้าสังเกตเบิ่งเนาะถ้าว่าบ่เป็นก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าแข็งเนาะดวงแข็งว่าซั่นซะที่เฮ็ดแบบนี้นะ2อันดับความน่าเชื่อถือพี่น้องสิถูกลดลงถ้ามันเป็นเนาะพี่น้องเนาะหากสถานการณ์เนาะระดับโลกเนี่ยหลุดเกณฑ์อัตราเงินกีบของเราลงไปอยู่ในระดับแบบหรือว่าเงินกงเต็กที่เขาว่าเงินสหรัฐอเมริกาสิกลายเป็นกงเต็กอีหยังนั่นแหละถ้าว่าลาวสิถูกเนาะหยิบเอามาเว้าแบบนั้นเนาะเจ๊ในลาวเนี่ยสิยืมเงินองค์กรเงินระดับโลกยากขึ้นพี่น้องแล้วก็การเจรจาหนี้สินเนาะกับประเทศจีนนำแล้วก็ข้อที่3พี่น้องการเจรจาหนี้กับประเทศจีนเนาะพี่น้องจีนนี่เป็นเจ้าหนี้ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้พี่น้องถ้าจีนนี่เริ่มเข้ามาคุ้มครองหรือว่ายึดสัมปทานหรือว่าทรัพย์สินบางอย่างของลาวเช่นว่าโครงข่ายไฟฟ้าอีหยังหรือว่าระบบขนส่งหรือว่ารัฐวิสาหกิจขอเขามาถือหุ้นถือหยังหลายขึ้นจังซี่นะอันนี้แหละคือสัญญาณบ่งบอกแล้วคือว่าอันตรายแล้วพี่น้องเขาเฮ็ดเพื่อหยังล่ะเพื่อเอามาคัดดอกเนาะบ่มีดอกเบี้ยให้เขาเนาะเพราะว่าเราเป็นหนี้เขาก็จำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะนั่นแหละคือสัญญาณพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าการสูญเสียอำนาจทางด้านการต่อรองเศรษฐกิจของลาวกับจีนนี่ถือว่าเป็นรองเขาพี่น้องนี่คือสิ่งที่มินคาดการว่าเนาะน่าจะเป็นสิถูกบ่เนาะอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นบ่เนาะสรุปแบบง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะการฝ่าวขายพันธบัตรของรัฐบาลลาวเนี่ยที่ว่าให้ดอกเบี้ยสูงๆแบบนี้นี่คือการเตือนว่าเป็นอาการน่าเป็นห่วงในระดับบ่ธรรมดาก็ว่าได้เนาะที่รัฐบาลเนี่ยยอมแลกทุกอย่างเพื่อเอาเงินสดเนาะเข้ามาอยู่ในมือเนาะในตอนนี้โดยการยอมเสี่ยงตายว่าซั่นซะที่ให้ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้โอ้มันสูงเกินเนาะนั่นแหละเนาะคือสิ่งที่แอดมินเว้าในมื้อนี้ถ้ามื้อนั้นมันเกิดเรื่องที่แอดมินบอกมาทั้งเบิดก็คือเว้านั่นแหละลาวเนี่ยสิมาเฮ็ดทำหน้าที่เงินกู้อิหยังโดยที่แบบบ้านเฮามันบ่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่2มาผลิตภัณฑ์ภายในบ่มีเฮ็ดให้เศรษฐกิจมันบ่ต้องพึ่งพาต่างชาติหลายอันนี้ก็อิหยังพึ่งพาแต่ต่างชาติบ่ว่าสิเป็นฟาร์มไก่ซื่อๆเนี่ยนะฟาร์มหมูซื่อๆเนี่ยนะยังคนลาวยังเฮ็ดเองบ่ได้นะแล้วก็สิเอาเงินมาแต่ไสมาใส่หนี้เขาถ้าสมมุติว่าอันให้ดอกเบี้ยอัตราเงินสูงจังซี่นะคือว่าขายพันธบัตรแบบจังซี่นะเดี๋ยวสิเอาหนี้มาแต่ไสใส่เขาพี่น้องในเมื่อว่าการขาดดุลการค้าขนักหน่วง2มาการคอร์รัปชันสูงนี่เฮ็ดให้อัตราเงินบ่เข้าในระบบนี่เศรษฐกิจลาวมันล่มจมอยู่ทุกมื้อนี้โอเคถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องโอเคสำหรับมื้อนี้ขอบใจขอบคุณสำหรับซิลพานเกียรติเข้ามาติดตามรับฟังครับชมหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไปสำหรับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี